ชีล่ะโรฮานเดี๋ยวก่อนนะก่อนจะถึงงานแต่งของเราเธอต้องทำตามเงื่อนไขก่อนเธอต้องบอกมาว่าเกิดอะไรขึ้นกับคาจารีความจริงก็คือฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าวันนี้เราจะได้แต่งงานกันและบอกตรงๆวันนี้ฉันไม่เสียใจเลยที่คาจารีตายเพราะว่ามันเป็นการตายที่ทำให้เราได้รักกันฉันคิดว่าคาจารีน่ะได้ตายอย่างคุ้มค่าเธอสัญญากับฉันก่อนเราจะแต่งงานกันเธอจะบอกเรื่องของคาจารีให้ฉันฟังนะฉันอยากจะรู้นะว่าเธอฆ่าคาจารียังไงเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นบอกมาสิพูดมาฉันไม่ได้ฆ่าคาจารีฉันรู้ถ้าฉันสารภาพว่าฉันฆ่าคาจารีเธอจะรู้สึกว่าฉันจะทำอะไรกับเธอก็ได้เพราะว่าฉันรักเธอที่สุดแต่ว่าไม่ฉันฆ่าคนไม่ได้นะฉันจะยอมรับในสิ่งที่ฉันไม่ได้ทำไม่ได้หรอกถ้าฉันฆ่าคนจริงฉันคงไม่มาในวันนี้แล้วก็ฉันเคยทำสิ่งแย่ๆกับเธอฉันเข้าใจนะว่าเธออาจจะเกลียดฉันแต่ว่าเชื่อฉันนะชีล่าฉันรักเธอจริงๆฉันรักเธอรักเธอมากเลยอย่าโกหกโรฮานถ้าเธอเริ่มความสัมพันธ์กับฉันด้วยการโกหกฉันก็จะไม่เข้าพิธีศักดิ์สิทธิ์กับเธอโดยเด็ดขาดชีล่าเชื่อฉันเถอะนะฉันรักเธอจริงๆและเพื่อเธอฉันถึงได้โกหกคาจารีวันนี้ฉันก็โกหกแม่เพื่อมางานแต่งงานกับเธอที่จริงอ่ะแม่เคยอยากจะให้พวกเราแต่งงานกันนะที่จริงแม่มีแรงจูงใจเพราะว่าแม่อยากจะมีหลานนั่นคือความต้องการและเมื่อถึงวันที่แม่มีหลานแล้วแม่ก็จะไล่เธอออกจากบ้านของเรานี่คือความจริงชีล่าเดี๋ยวเข้าเอาสีแดงมาให้ฉันฉันจะทาสีแดงที่หน้าผากของเธอเธอจะได้เป็นของฉันไงเร็วสิชีล่าโรฮาน